คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าแบบยิ่งเราประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งเราขึ้นไปสูงเท่าไหร่ทำไมมันกลับรู้สึกว่างเปล่าเหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาววันนี้เราจะมาลองถอดรหัสทางออกของความรู้สึกนี้ด้วยกันค่ะแต่ก่อนจะไปเจาะลึกกันนะคะอยากให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ไม่ใช่แค่คำคมธรรมดาแต่นี่คือธรรมบทหรือดัมมพดาสุดยอดคัมภีร์ที่รวบรวมพุทธพจน์คือเป็นคำตรัสจริงๆของพระพุทธเจ้ากว่า 423 บทที่ผ่านการเวลามามากกว่า 2,500 ปี เปรียบไปแล้วก็เหมือนคู่มือบริหารจิตฉบับมาสเตอร์คลาสที่สั้นกระชับแล้วก็ตรงจุดที่สุดเลยค่ะสวัสดีค่ะครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงผลของจิตที่ขุ่นมัวที่มันตามติดเราไปเหมือนล้อเกวียนหนักๆวันนี้เราจะมาพลิกดูอีกด้านกันบ้างค่ะมาสำรวจพลังของจิตที่ผ่องใสในพระคาถาธรรมบทบทที่2ซึ่งเป็นคาถาคู่กันเลยสวัสดีครับใช่เลยครับเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญมากนะเพราะว่า2 บทแรกของธรรมบทเนี่ยถือเป็นรากฐานของคำสอนทั้งหมดเลยก็คือเรื่องของจิตถ้าเราเข้าใจ2 บทนี้ได้ก็เหมือนกับว่าเรามีกุญแจดอกสำคัญที่จะไขเข้าไปสู่ความเข้าใจในบทอื่นๆต่อไปได้เลยครับน่าสนใจมากค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวบทพระคาถาเลยดีกว่านะคะเห็นว่าครึ่งแรกนี่เหมือนกับบทที่1เป๊ะๆเลยใช่ครับเหมือนกันทุกประการเป็นการย้ำเตือนตอกเสาเข็มทางความคิดให้แน่นเลยว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ใจจริงเพื่อย้ำหลักการที่ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสินะคะแต่ความมหัศจรรย์ของบทนี้อยู่ที่ครึ่งหลังๆถูกต้องครับ มโนปุพพังกมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยามนสาเจปสันเนนะภาสติวาคโรติวาตโตนังสุขขัมมันเวติชายาวะอนปายินีแค่ฟังสำเนียงก็รู้สึกว่ามันเบาสบายกว่าบทที่แล้วเลยนะคะแล้วคำแปลโดยรวมล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างครับคำแปลโดยอัดก็คือทำทั้งหลายมีใจเป็นผู้นำมีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจถ้าคนมีใจบริสุทธิ์ผ่องใสก็จะพูดดีหรือทำดีตามอำนาจของใจดีนั้นความสุขย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวที่ไม่เคยพรากจากไปไหนโอ้โหแค่คำแปลก็รู้สึกได้ถึงความเบาสบายแล้วจริงๆค่ะบทที่แล้วพูดถึงทุกข์ที่ตามบทขยี้เราเหมือนล้อเกวียนแต่บทนี้พูดถึงสุขที่ตามติดเราเหมือนเงาการเปรียบเทียบ2 อย่างนี้มันช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะเป็นการเปรียบเทียบที่แยบคายและลึกซึ้งมากครับคือล้อเกวียนเนี่ยมันให้ภาพของความหนักการต้องออกแรงลากมันมีเสียงดังเสียดสีแล้วก็ทิ้งร่องรอยของความทุกข์เอาไว้แต่เงาหรือฉายาในภาษาบาลีคุณสมบัติมันตรงกันข้ามทุกอย่างเลย1คือเบาคือเราไม่ต้องออกแรงแบกบุญหรือความดีเลยนะครับ2คือเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราเงาไม่ใช่ของแปลกปลอมมันเป็นส่วนหนึ่งของเราแยกกันไม่ออกและ3อันนี้น่าสนใจมากคือติดตามไปทุกที่หรืออนาปายินีไม่ว่าเราจะเดินไปในที่ที่สว่างจ้าหรือในที่ที่มีแสงรำไรเงาก็ยังอยู่กับเราเสมอเหมือนเพื่อนแท้ที่อาจจะเงียบแต่ไม่เคยทอดทิ้งเราไปไหนเลยฟังแล้วเหมือนเป็นคำยืนยันเลยนะคะว่าผลของกรรมดีมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราเป็นเหมือนกรอบป้องกันที่มันเบาสบายแล้วก็ติดตามเราไปตลอดซึ่งคำที่เปลี่ยนเกมจริงๆจากบทที่แล้วก็น่าจะเป็นคำว่าปสันเนนะใช่ไหมคะรู้สึกว่าแค่แปลว่าใจดีหรือใจบริสุทธิ์มันอาจจะยังเก็บความหมายได้ไม่ครบโอ้โหลึกซึ้งกว่านั้นมากครับคือคำว่าปะสนเนเนี่ยรากศัพท์ของมันแปลว่าสงบลงอย่างราบคาบหรือใสกระจ่างผมอยากให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับลองนึกถึงน้ำในแก้วที่มันขุ่นคลักไปด้วยโคลนตะกอนเนี่ยฟุ้งไปหมดเลยสภาพนั้นคือจิตที่ปทุเถนะหรือปทุสร้ายในบทที่แล้วแต่ทีนี้พอเราปล่อยแก้วนั้นไว้นิ่งๆหรืออาจจะเอาสารส้มลงไปแกว่งเบาๆแต่ก่อนที่เปรียบเหมือนกิเลสความขุ่นมัวต่างๆมันจะค่อยๆตกตะกอนลงจนน้ำในแก้วนั้นมันใสแจ๋วเลยมองทะลุเห็นถึงก้นแก้วสภาวะที่น้ำใสนิ่งสงบราบนั่นแหละครับคือสภาวะของจิตที่เป็นปัจสนเนนอ๋อเข้าใจเลยค่ะภาพชัดมากแสดงว่าจุดเริ่มต้นของความดีจริงๆมันไม่ใช่การฝืนทำดีหรือการพยายามทำตัวเป็นคนดีแต่คือการกลับมาจัดการกับข้างในของเราก่อนใช่ครับ
คือทำจิตให้ใสก่อนเหมือนรอให้ตะกอนมันนอนก้นแล้วการกระทำดีๆคำพูดดีๆมันก็จะไหลออกมาเองตามธรรมชาติเหมือนน้ำใสๆที่ไหลออกจากแก้วอย่างนุ่มนวล ใช่เลยครับนั่นคือหัวใจเลย การทำดีที่เกิดจากจิตที่ยังขุ่นมัว มันอาจจะเป็นการทำดีเพื่อเอาหน้า เพื่อหวังผลตอบแทน มันยังมีความพยายามความฝืนใจอยู่ แต่การทำดีที่เกิดจากจิตที่ปัสสเนนะมันเป็นธรรมชาติครับ ไร้ความพยายาม เหมือนดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมออกมาเองเมื่อถึงเวลา ไม่ได้พยายามจะหอมให้ใครดม พอพูดถึงการเปรียบเทียบเรื่องเงาที่เบาและเป็นส่วนหนึ่งของเราเสมอ มันทำให้นึกไปถึงที่มาของคาถานี้เลยค่ะว่า คนคนหนึ่งที่อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเขาสามารถสร้างเงาแห่งบุญให้ตัวเองในวินาทีสุดท้ายได้ยังไง เรื่องราวนี้น่าทึ่งมากเลยนะคะ เป็นกรณีศึกษาที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มชื่อมัทธกุลทลี เขาเป็นลูกชายของเศรษฐีที่ต้องใช้คำว่าขี้เหนียวมาก ชื่อว่าอทินปุปปกะ แปลตรงตัวเลยว่าผู้ไม่เคยให้อะไรใครเลย แม้แต่กับลูกชายตัวเองนะครับ พอมัทธกุลทลีป่วยหนัก พ่อก็กลัวจะเสียเงินค่ารักษา ก็เลยไม่ยอมจ้างหมอ ไปทำถามสูตรยาเข้ามาแล้วก็มาปรุงให้ลูกเองตามมีตามเกิด จนลูกอาการโคม่าเลย ฟังแล้วน่าสลดใจมากเลยนะคะ ความร่ำรวยของพ่อไม่ได้ช่วยอะไรลูกเลย ไม่ได้ช่วยเลยครับนำซ้ำยังทำร้ายด้วยซ้ำตอนที่ลูกใกล้จะสิ้นใจ เศรษฐีก็ยังกลัวว่าถ้ามีคนมาเยี่ยมที่บ้านจะแอบมาเห็นสมบัติของตน ก็เลยอุ้มลูกที่ใกล้สิ้นลมเนี่ยไปนอนไว้ที่ระเบียงนอกบ้าน แต่ในวาระสุดท้ายของเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณจึงเสด็จไปโปรด ในตอนนั้นมัทธกุลทลีร่างกายขยับไม่ได้แล้วครับ แม้แต่จะยกมือไหว้ก็ไม่มีแรง สิ่งเดียวที่เขาทำได้ และเป็นกรรมที่ทรงพลังที่สุด คือมโนกรรมหรือกรรมทางใจ เขาทำยังไงคะ ในเมื่อร่างกายไม่ตอบสนองแล้ว เขามองเห็นพระรัศมีอันงดงามของพระพุทธองค์ครับ และสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนั้นคือทำจิตให้เลื่อมใส หรือทำจิตให้เป็นประสันเนนะอย่างสมบูรณ์ในขณะจิตนั้น คือเขานอนนิ่งๆ แต่ในใจนี่โอ้โห เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา ความปีติยินดี ความสงบอย่างที่สุด และด้วยจิตที่ผ่องใสในวาระสุดท้ายเพียงแค่ขณะเดียวนั้นพอเขาตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ในทันทีเลยครับ มีวิมานทอง มีรัศมีกายสว่างไสว นี่คือจุดที่เชื่อมกลับไปที่คำถามเริ่มต้นของเราเลยนะคะ เรื่องยิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งว่างเปล่า เพราะเศรษฐีผู้เป็นพ่อ มีทุกอย่างแต่ใจกลับขุ่นมัวด้วยความตระหนี่จนไม่มีความสุขเลย ในขณะที่โลกชายไม่มีอะไรเหลือแล้วในวาระสุดท้าย แต่กลับพบความสุขอันไพบูลย์ได้ด้วยจิตที่ผ่องใสเพียงขณะเดียว เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากครับ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยว่าทรัพย์สินภายนอกเนี่ยไม่อาจรับประกันความสุขภายในได้เลย เศรษฐีอทินนภุพภกะคือตัวแทนของความสำเร็จที่ว่างเปล่า มีทุกอย่างยกเว้นความสุข แต่ลูกชายของเขาในวินาทีสุดท้าย คือบทพิสูจน์เลยครับว่าพลังของจิตที่ผ่องใสนั้น มีอานุภาพมหาศาลจริงๆ สามารถเปลี่ยนเส้นทางหลังความตายได้ในพริบตาเดียว ยังไม่จบค่ะ และนี่คือส่วนที่ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งไปอีกขั้น คือหลังจากเผาศพลูกชายแล้ว เศรษฐีก็ไปที่ป่าช้าทุกวันเลยค่ะ ไปร้องไห้คร่ำครวญว่า ลูกข้าเจ้าไปอยู่ที่ไหน ฝ่ายมัทธกุลทลีเทพบุตรมองลงมาจากสวรรค์ เห็นพ่อเศร้าโศก ก็คิดจะหาทางช่วย ก็เลยแปลงกายเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาเหมือนตัวเอง มายืนร้องไห้อยู่ไม่ไกล เป็นแผนที่แยบยลมากครับ แล้วเศรษฐีทำยังไงต่อครับ เศรษฐีเห็นก็แปลกใจสิคะ ก็เดินเข้าไปถามว่า พ่อหนุ่มร้องไห้ทำไม เด็กหนุ่มก็ตอบว่า ข้ามีเกวียนทองอยู่คันหนึ่ง แต่ตอนนี้ล้อหักไปข้างหนึ่ง หามาเปลี่ยนไม่ได้ เลยร้องไห้อยู่นี่แหละ ท่านหาล้อพองคำให้ข้าสักครู่ได้ไหม ครับ เศรษฐีได้ฟังก็หัวเราะเลย บอกว่าเจ้าหนุ่นนี่บ้าไปแล้ว เกวียนทองคำไม่มีในโลกหรอก เทพบุตรแปลงก็เลยย้อนถามว่า แล้วระหว่างคนที่ร้องไห้เพื่อสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง กับคนที่ร้องไห้เพื่อสิ่งที่เคยมีแต่ตอนนี้มองไม่เห็น ใครกันแน่ที่บ้ายิ่งกว่ากัน โห เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากเลยนะครับ เศรษฐีได้สติทันทีเลยค่ะ เขารู้ตัวว่าตัวเองกำลังร้องไห้ให้ลูกชายที่ตายไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ต่างจากร้องไห้ให้สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เขาเลยถามเด็กหนุ่มว่าท่านคือใคร มัทธกุลทลีเทพบุตรก็เลยแสดงร่างจริงให้เห็นแล้วก็บอกว่าตนคือลูกชายที่มาเกิดบนสวรรค์ ด้วยอานิสงส์ที่ทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า แล้วก็เตือนสติพ่อให้เลิกตระหนี่นำสมบัติไปสร้างบุญกุศล ครับ
สุดท้ายเศรษฐีก็ได้ดวงตาเห็นธรรมกลับไปสร้างบุญครั้งใหญ่กลายเป็นพุทโธอุปถากคนสำคัญในที่สุดค่ะเป็นเรื่องราวที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยครับไม่ใช่แค่ลูกชายได้ดี แต่ความดีของลูกยังย้อนกลับมาเปลี่ยนชีวิตพ่อได้ด้วย เหมือนเงาที่ตามตัวลูกไป แล้วเงานั้นก็ยังส่องสว่างมาถึงพ่อได้อีกทอดหนึ่ง พลังของจิตใจในเรื่องนี้มันน่าทึ่งจริงๆนะครับ อืมเข้าใจเรื่องการเชื่อมโยงกับปรัชญาและเรื่องเล่าทางศาสนานะคะ แต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้ว่านี่เป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าในโลกความจริงที่เต็มไปด้วยการแข่งขันการมีจิตใจที่ผ่องใสตลอดเวลาอาจทำให้เราตามคนอื่นไม่ทันหรือเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้ไหมคะในทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มีคำอธิบายเรื่องนี้บ้างไหมคะเป็นคำถามที่ดีมากครับ และมันน่าทึ่งตรงที่ว่า หลักธรรมเมื่อ 2,500 ปีก่อน สอดคล้องกับจิตวิทยาเชิงบวก หรือ positive psychology ในปัจจุบันอย่างสมบูรณ์เลย ประเด็นแรกนะครับ สภาวะปัสสันเนนหรือจิตที่ผ่องใสเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์ มันจะทำให้สมองหลั่งสารสื่อประสาทแห่งความสุขอย่างโดปามีน เซโรโทนิน พอสารเคมีในสมองสมดุล ร่างกายก็จะผ่อนคลาย และที่สำคัญคือมันทำให้เรามองเห็นโอกาสต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้น ตามทฤษฎีที่เรียกว่า broaden and build theory ที่บอกว่าเมื่อใจเราเปิดกว้างจากอารมณ์บวก เราจะสร้างสรรค์และเห็นทางออกได้มากกว่าตอนที่ใจหดแคบเพราะความเครียด อ๋อเหมือนกับว่าพอตะกอนในแก้วน้ำของเรามันนอนก้นน้ำมันใสเราก็จะมองเห็นภาพสะท้อนของโรครอบตัวได้ชัดเจนขึ้นไม่บิดเบี้ยวไปตามความขุ่นมัวของอารมณ์ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และประการที่ 2 คือสิ่งที่เรียกว่า psychosomatic effect หรือที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีในคำว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อแล้วนะครับ แต่มีงานวิจัยเยอะมากในปัจจุบันที่ยืนยันว่าจิตใจที่ผ่องใส การรู้จักให้อภัย การมีความหวัง มันจะส่งผลโดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลซึ่งเป็นตัวทำลายเซลล์ต่ำลง และทำให้ร่างกายฟื้นตัวจากโรคภัยไข้เจ็บได้เร็วกว่า นี่คือรูปธรรมที่จับต้องได้ของคำว่า ความสุขติดตามไปเหมือนเงา เงาที่ว่านี้มันคือสุขภาพกายที่ดีขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่นามธรรม ฟังแล้วมีกำลังใจมากเลยค่ะไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกแต่ส่งผลต่อสุขภาพกายจริงๆด้วยแล้วในชีวิตจริงเหรอคะในโลกที่มันวุ่นวายมีเรื่องชวนให้ใจขุ่นมัวตลอดเวลาแบบนี้เราจะฝึกทำจิตให้ใสได้ยังไงบ้างคะเราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า happiness mindset หรือกรอบความคิดแห่งความสุขได้ครับ ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เอาไว้ปรับใช้ได้จริง ขั้นตอนแรกผมขอเรียกว่า the clear water technique หรือเทคนิคกรองน้ำใจ ก่อนจะเริ่มวันใหม่ หรือก่อนจะตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่างก่อนเข้าประชุมที่ตึงเครียด ให้หยุดถามตัวเองก่อนสักนิดว่า ตอนนี้น้ำในใจเราใสหรือขุ่น การหยุดถามตัวเองนี่แหละค่ะที่ยากโดยเฉพาะในเวลาที่กำลังหัวร้อนเลยมันทำได้ยากมากมีเคล็ดลับไหมคะว่าจะดึงสติกลับมาถามตัวเองแบบนี้ได้ยังไงเป็นความท้าทายที่แท้จริงเลยครับ เคล็ดลับคือ อย่าตั้งเป้าว่าจะต้องถามให้ได้100%ในตอนที่กำลังโกรธจัด แต่ให้ฝึกฝนในตอนที่ใจเรายังสงบอยู่ครับ เหมือนนักกีฬาที่ซ้อมตอนไม่มีการแข่งขัน การฝึกนี้คือการสร้างกล้ามเนื้อสติให้แข็งแรงขึ้น ลองเริ่มจากแค่วันละ1 นาที หลังตื่นนอนหรือก่อนนอนก็ได้ครับ แค่นั่งนิ่งๆ สังเกตลมหายใจ ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย แค่สังเกต พอเราทำบ่อยๆ วงจรประสาทในสมองจะเริ่มคุ้นเคยกับการหยุด พอถึงเวลาที่อารมณ์ขุ่นมัวจริงๆ แม้เราจะหยุดมันได้ไม่ทันที แต่ระยะเวลาที่เราจมอยู่กับมันจะสั้นลงเรื่อยๆ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือเป็นการซ้อมเพื่อลดเวลาในการฟื้นตัว ไม่ใช่การตั้งเป้าว่าไม่โกรธเลยพอใจเริ่มใส่แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะครับ พอใจเริ่มใส่ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 คือ intention setting หรือการตั้งเจตนา ก่อนจะทำอะไรให้เราลองตั้งจิตให้เริ่มใส่ในสิ่งที่จะทำก่อน เหมือนการหยดสีที่สวยงามลงไปในน้ำใสๆ เช่น ก่อนเริ่มงานอาจจะตั้งเจตนาว่า วันนี้จะทำงานชิ้นนี้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือก่อนขับรถออกจากบ้านก็ตั้งเจตนาว่า วันนี้จะขับรถด้วยความใจเย็นนะ พอเจตนาเริ่มต้นมันใสสะอาดแล้ว การกระทำและคำพูดดีๆ มันจะตามมาเองโดยที่เราไม่ต้องฝืนเลยครับ เป็นการตั้งโปรแกรมให้จิตตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะแล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือ trust the shadow หรือเชื่อมั่นในเงาครับ
อันนี้อาจจะท้าทายที่สุดสำหรับหลายคน เพราะเราอยู่ในโลกที่ต้องการผลลัพธ์แบบทันทีทันใด หลายคนทำดีแล้วรู้สึกท้อทำไมไม่เห็นผลเลยทำดีไม่ได้ดี ให้นึกถึงคำว่าเงาเอาไว้ครับ ในห้องที่มืดสนิท เราอาจจะมองไม่เห็นเงาของเรา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเงาได้หายไปไหน เมื่อถึงเวลาที่แสงสว่างแม้เพียงนิดเดียวส่องเข้ามา หรือเมื่อเหตุปัจจัยมันพร้อม เงานั้นจะปรากฏให้เราเห็นเอง ขอให้มั่นใจว่าทุกความดีที่เราทำทุกขณะจิตที่เราพยายามทำให้ผ่องใส มันถูกบันทึกไว้แล้ว และจะติดตามเราไปเสมอ เหมือนการเล่นเกมยาวนะคะ เป็นการลงทุนในสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง เป็นการลงทุนในพอร์ตโฟลิโอทางจิตวิญญาณของตัวเอง ใช่เลยครับ และผลตอบแทนอาจจะไม่ใช่แค่เงินทองเสมอไป แต่อาจมาในรูปของความสงบในใจ สุขภาพที่ดีขึ้น หรือการมีเพื่อนที่ดี สิ่งเหล่านี้คือผลตอบแทนที่ประเมินค่าไม่ได้ และเป็นเงาที่จะติดตามเราไปอย่างแน่นอนครับ แห่งธรรมชาติที่ว่าทำดีไม่เคยสูญเปล่า ความสุขที่เกิดจากจิตใจที่ผ่องใสนั้น จะติดตามคุ้มครองเราไปเสมอ เหมือนเงาที่ไม่มีวันพรากจากตัวเราไป และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่แท้จริงของความรู้สึกยิ่งสูงยิ่งหนาวที่เราตั้งต้นกันไว้นะคะ ว่าสิ่งที่ขาดไปอาจไม่ใช่ความสำเร็จภายนอก แต่คือความอบอุ่นจากเงาแห่งความสุขภายในของเรานี่เอง ถ้าท่านเห็นว่าการสนทนาครั้งนี้มีประโยชน์ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ